มาแล้วครับน้องคลอสอันนี้คือสาย USB-C นะครับแล้วก็เสียบเข้าไป Smart TV แล้วก็นี่ครับ connected แล้วมาแล้วน่ารักมากเลยน้องคลอสนี่แล้วก็บอกโควต้าได้สวัสดีครับเรามาอยู่ที่มาลดีฟกันนะครับ เราจะมาพูดถึงตัวนี้ฮะผมเองได้ไปโพสต์ที่ Cloud Community นะมีคนสนใจเยอะมากครับเนี่ยแชร์เป็นร้อยเลยคือปัญหาของผมก็คือผมเองจะตอบเขายังไงอ่ะในเมื่อมันมีเยอะมากเลยคลอสบอกว่าถ้าเกิดคุณตอบรัวๆมันจะเป็นสแปมเนาะคือในกลุ่มเนี่ยมันไม่สามารถมาปักหมุดคอมเมนต์ได้เนาะแล้วก็ใส่ตรงเนี้ยแก้ไขเข้าไปมันก็ไม่ให้ใส่ลิงก์ผมทำลิงก์คู่มือไว้ให้นะครับผมก็เลยบอกว่าปลใส่คู่มือไว้ที่แคปชั่นนี่ฮะลิงก์มันจะมีลิงก์ไว้นี่ฮะใส่ลิงก์ไว้ตรงนี้แล้วก็ลิงก์ในคอมเมนต์ด้วยลิงก์เนี่ยกดมาหน้านี้ฮะนี่ตัวนี้เป็นคู่มือที่ผมทำไว้ให้แล้วทำเสร็จแล้วก็ให้คลอสเนี่ยช่วยทำพวกนี้ให้หมดเลยให้เขาติดตั้งให้ด้วยแล้วช่วยให้เขาสรุปมาให้ผมหน่อยเพื่อจะเอาตัวนี้มาเป็นพร้อมให้เพื่อนๆเนี่ยก็ไปใช้เลยแต่ก่อนจะไปถึงพร้อมนะฮะให้คุณเห็นคร่าวๆก่อนว่ามันมีอะไรบ้างเนาะอธิบายให้เห็นภาพรวมก่อนซึ่งฟังคร่าวๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องเดี๋ยวงงฮะมันเยอะมากๆเลยผมเองก็ไม่ได้แบบมีความรู้เรื่องพวกแผงวงจรอัปเดตเฟิร์มแวร์อะไรพวกเนี้ยเราไม่เป็นอยู่แล้วเรามีลูกน้องซึ่งเก่งพวกโปรแกรมมิ่งทำโคดดิ้งต่างๆเนี่ยก็ใช้เขาทำทุกอย่างเลยสิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากก็คือว่าคลอสเนี่ยมันสามารถเข้าไปในระบบ IoT ก็ได้นะเข้าไปในคลื่นเข้าไปอุปกรณ์ต่างๆให้เราได้โปรเจกต์อื่นๆเนี่ยผมเองอาจจะให้เขาทำแบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ IoT แล้วมาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังด้วยกันนะครับก็คือเขาเองก็จะไปเอาพวกเฟิร์มแวร์เนี่ยในคอมมูนิตี้ที่มีคนทำไว้ใน GitHub แล้วก็มาติดตั้งให้เราคู่มือแบบ HTML ก็จะมีตัวสารบัญเพื่อนๆก็ไปกดดูได้เลยเป้าหมายก็คือว่าเราจะเอาตัวเนี้ยมาใช้เราต้องมีตัวฮาร์ดแวร์ก่อนผมจะฝากลิงก์เนี่ยตรงนี้ไปให้เพื่อนๆสามารถกดลิงก์ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ไปหน้า Shopee ข้อดีคือเราสามารถซื้อได้ผ่าน Shopee เร็วมากเลยวันเดียวถึงฮะมันอยู่ประมาณสัก200 ถึง 300 บาทขึ้นอยู่ว่าคุณมีโค้ดคูปองก็สามารถซื้อได้ในราคาไม่แพงมากเบื้องต้นน่ะมันเป็นแบบตัวอ่านค่าที่เป็นนาฬิกาเราไม่เอาฟังก์ชันพวกนี้มาใช้เราจะลบทำเฟิร์มแวร์อัพทับไปเลยแล้วก็เอาจอมาใช้ในการทำงานแต่ถ้าเกิดคุณต้องการซื้อมาเพื่อจะดูนาฬิกาก็ไม่ต้องทำอะไรเลยเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้ทำตามคู่มือเขาก็ได้เลยและจำเป็นต้องมีตัวฮาร์ดแวร์ก่อนเฟิร์มแวร์ตรงนี้มันจะมีตัวเนี่ยฮะตัวที่เขาแจกใน GitHub กันแล้วก็มีโปรแกรมเล็กๆที่เป็น Cloudmeter Daemon เนี่ยในตัวเครื่องของเราตรงนี้ในการส่งต่อข้อมูลให้กับตัวฮาร์ดแวร์อย่างแรกเลยคุณใช้งานครั้งแรกเนี่ยเขาจะให้คุณเนี่ยต่อ Wi-Fi อย่าลืมว่ามันจะมีตัว USB ด้วยตามจริงอ่ะสาย USB-C เนี่ยเอาไว้ใช้ต่อไฟเลี้ยงมันไม่ได้ใช้ในการส่งข้อมูลมันส่งข้อมูลผ่าน Wi-Fi ต่อให้ติดก่อนแล้วก็ปล่อย Wi-Fi ของตัวเองที่ออกมาชื่อว่า Gift TV เชื่อมต่อเครื่องเรากับ Gift TV ก่อนเพื่อจะสามารถเข้าไปทำงานผ่าน IP ตัวนี้ได้คุณก็แค่เชื่อมต่อเขาแค่นี้เองไม่ต้องเข้าไปอะไรมากครับสังเกตว่าบ้านของเราที่เราใช้ Wi-Fi เนี่ยหลายคนใช้ 5G ถูกไหมทุกบ้านที่ทำพวก Wi-Fi เน็ตบ้านต่างๆอุปกรณ์ IoT หลายตัวเนี่ยใช้ 2.4 ส่วนมากนะเพราะว่าข้อดีของเขาคือมันจะไปได้ไกลถ้าเทียบสัญญาณนะครับ 5G ก็จะแรงกว่าชาวบ้านเขาอยู่แล้วแนะนำให้ใช้ 5G อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเชื่อมต่อ 2.4 นะครับบทที่ 3 ก็คือว่าจอที่เรามีอยู่เนี่ยอัลตร้าตัวนี้มันทำมาเพื่อตัวนาฬิกาถูกไหมมันไม่ได้ทำมาเพื่อจะเป็นรองรับเอาพุทโปรแกรมต่างๆเป็นเหมือนกับเป็นจอแบบอเนกประสงค์นะฮะมันจะมีฟิกมาเลยว่าทำแบบแค่นี้เราจำเป็นต้องหาเฟิร์มแวร์มาใน GitHub นี่แหละที่เขาสามารถแจกตรงนี้เข้ามาได้ตัวนี้ GitHub มี2ตัวนะข้อดีของ GitHub เนี่ยเขาจะมีพวกแจกของฟรีเยอะมากๆเลยเห็นไหมฮะ Small TV มันจะเป็นหน้าจอเนี่ยคลอสมาให้เลยอันนี้อะไรอ่ะมันทำแบบสต็อกได้เนาะเท่มากเลยสต็อกทิกเกอร์เพลนเรดาร์แล้วก็มีคลอสด้วยเห็นไหมมีอุปกรณ์ที่สามารถใช้การได้เนี่ยไอ้พวกเนี้ยมีหลายเจ้าเลยที่ทำคล้ายๆกันนี่ฮะคือเฟิร์มแวร์ที่เขาแจกฟรีซึ่งตอนที่ผมทำเนาะเขาไปหาไม่ได้ไงคลอสเขาเก่งมากเลยก็ตัวนี้ด้วยเนี่ยนี่เป็นโปรแกรมเป็น Cloudmeter Daemon ตัวเนี้ยสำคัญมากที่เป็นแบบเหมือนกับเป็นตัวช่วยส่งข้อมูลเราต้องมีตัวเนี้ยทำเพื่อใช้ในการเชื่อมต่อส่งข้อมูลตัวเนี้ยมันชื่อว่าตัว Geek Magic ตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันคือของจริงหรือของปลอมเนาะแต่ผมไม่รู้ฮะเจอมันก็เลยกดซื้อมันเลยแล้วก็ลองทำดูแล้วก็ได้จริงๆด้วยนะมันเป็น Geek Magic ด้วยเนี่ยทำไมมันโดเมนแบบงงๆดูละไอเนี้ย domain.com เนี่ยจดเป็น official เนี่ยมันคงต้องเป็นของจริงแน่ๆเลยแล้วมันก็คล้ายๆนะมันจะมีตัวนี้ฮะ Ultra ตัว Pro แล้วก็ตัวเนี้ยซึ่งเรา เข
เขาทำมาเพื่อแบบแฟชั่นสวยๆเก๋ๆอันนี้ใกล้เคียงกันแต่ว่าไอตัวโปรเนี่ยโปรจะแพงกว่าสามารถดูบิตคอยได้ข้อมูลของเขาเนี่ยกดปุ่มด้านบนได้ด้วย1,300นะอยู่ที่1,300ไม่รู้ว่าเขาส่งของยังไงอันนี้อยู่ที่700เห็นไหมคือพวกนี้มันอาจจะทำมาจากโรงงานเดียวกันแบบ OEM แล้วก็ใช้เฟิร์มแวร์อันเดียวกันหรือเปล่านะนี่ฮะ1,800นะแล้วก็1,500นะตัวอัลตร้ามีไหมอัลตร้า600เนี่ยประมาณนี้โปรจะแพงหน่อย1,800หรือ1,000ซึ่งเราไม่ได้ต้องการใช้พวกนี้อยู่แล้วเราใช้แค่ตัวหน้าจอซึ่งผมเองคิดว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องเอาตัวแพงก็ได้นะครับคือด้วยคำที่ว่าเนี่ยตัวเนี้ยมันมีความจำมันน้อยมันก็ไม่มีความจำเยอะเราจำเป็นต้องล้างข้อมูลต่างๆให้จบก่อนแล้วเราก็ค่อยมาอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ได้แต่ที่ปัญหาที่เจอในการทำงานก็คือว่าคือคลอสเนี่ยมันต้องต่อเน็ตถูกไหมในการทำงานสักพักหนึ่งมันก็ไปต่อตัวเครื่องเนี้ยแล้วมันก็ค้างไปเลยก็คือมันไม่มีเน็ตในการต่อมันทำงานไม่ได้นะครับไปกด Wi-Fi มาต่อเน็ตอีกครั้งหนึ่งแล้วปรากฏว่ามันเองก็ต่อแล้วไงมันจะมีข้อมูลพวกนี้อยู่พวกรหัสผ่านต่างๆอยู่ก็สามารถทำงานต่อได้นะครับต่อข้อมูลเข้าจอทีนี้เรามีตรงนี้แล้วเราก็ติดตั้งใช้ Python แล้วก็ดึงเวอร์ชันใหม่ผ่าน Homebrew นะครับมาใช้ไอ้พวกเนี้ยคุณเองไม่ต้องมาปวดหัวก็ได้ให้มันทำงานให้เลยเบื้องหลังที่คอยส่งข้อมูลก็คือ Chrometer Daemon ผมใช้ตัว Launch ของตัว Mac อยู่นะครับปกติเนี่ยเมื่อเราใช้พวกงานซ้ำๆใช่ไหมเราจะตั้งค่าเป็น Cron Job ถูกไหมทุก9โมงทุก10โมงทุก8โมงคุณทำงานอย่างนี้นะคุณสามารถสั่งงานให้ Claude เนี่ยให้เขียนบทความให้เช่น9โมงคุณต้องปลุกตัวเองมาเขียนบทความให้แต่เครื่องต้องเปิดนะครับเราเชื่อมต่อ Claude อยู่แล้วถูกไหมหลังบ้านดังนั้นเนี่ยมันสามารถทำงานให้เลยคุณทำแบบนี้แหละแล้วไม่ต้องบอกผมนะคุณก็ไปอัพบทความเว็บไซต์ให้ผมเลยตั้งค่าทุกอย่างไว้แล้วผมสอนคุณเทรนคุณไปแล้วทำแบบนี้ทำซ้ำๆแต่ข้อเสียของ Cron Job คือมันต้องทำตามเวลาแต่ผมเปิดเครื่องไม่ตรงเวลาบางทีผมเปิดเครื่องสายๆเปิด9โมงบ้างเปิด10โมงบ้างหรือเปิดเช้าหน่อย8โมงอะไรเงี้ยมันก็ต้องรอเวลาทำแต่ถ้าเกิดคุณตั้งค่าว่าให้มันทำงานทุกครั้งที่เครื่องเปิดดีไหมข้อดีคือเมื่อเครื่องเปิดปั๊บมันก็ทำงานเลยนี่ฮะ launch คืออะไรคนที่แนะนำผมก็คือลูกน้องชื่อ Claude นี่แหละโดยที่มันมีตัวหลักเนี่ยสำคัญคือเนี่ย Daemon Agent Launch CTL ไอ้พวกเนี้ยอยู่เบื้องหลังที่ทำงานของตัวนี้ของ Mac อยู่ถ้าเชื่อมต่อปั๊บเอาตัวเนี่ยจากตัวโค้ดของคุณเนี่ยแล้วก็ส่ง push เข้าไปที่ตัว firmware ในเครื่อง mini TV ของคุณในเรื่องการเสียค่าไฟเสียโควต้าอันนี้สำคัญเลยจริงๆแล้วมันจอเล็กมากเนาะเล็กมากเลยมันกินไฟน้อยอยู่แล้วหรือคุณอาจจะเอา power bank มันต่อให้มันก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องต่อในคอมก็ได้แค่มีไฟเลี้ยงแต่ตัวทำงานจริงๆก็คือตัวโทเค็นที่ส่งครั้งที่คุณใช้งานเนี่ยมันไม่มีทางอ่านค่าได้เลยถ้าเกิดไม่มีการยิง request ไปมันต้องใช้โทเค็นด้วยมันใช้ตัวเนี้ย Haiku ตัวถูกสุดนะคุณไม่จำเป็นต้องใช้ Fable หรือว่า Opus request ไปแล้วก็เสียแค่1อันนี้แค่1เองแต่ว่าสำคัญคือความถี่บ่อยๆที่ถี่รัวๆ1ค่า default ของเขาเนี่ยมันเป็น60วินาทีเหมาะสำหรับพวกเดฟนั่งทำงานอยู่แล้วก็ดูก็เลย5นาทีแล้วกัน8ชั่วโมงคุณก็เปิดเข้าไป5นาทีหรือตั้ง10นาทีคุณสามารถสั่งเขาได้เลยนะเพื่อให้ลดจำนวนครั้งที่แอปกินโควต้าลงหลายเท่าเลยนะครับและแล้วมาถึงช่วงสุดท้ายช่วงสำคัญพูดมาทั้งหมดนี่งงมากเลยนะเดี๋ยวผมจะให้พร้อมคุณไปเลยนะครับนี่ฮะก๊อปตรงนี้ฮะปึ๊บแล้วก็ไปที่ตัวเทอร์มินอลก็ได้หรือจะไปที่นี่ก็ได้แนะนำว่าตรงนี้ดีกว่าเปิดโฟลเดอร์ไว้สักอันหนึ่งพิมพ์โฟลเดอร์ไว้สมมตินะแล้วก็เปิดไว้แล้วก็สร้างคอร์ด MD ก็ได้ครับก็วางแล้วก็แพนโหมดหรือถ้าเกิดสายฮาร์ดคอร์ก็ไม่ต้องแพนโหมดก็ได้ครับทำไปเลยแค่นี้เขาเองก็จะทำการให้คุณก็มีเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมผมมีลิงก์ด้านล่างไว้กดซื้อ Shopee ด้วยนะครับซื้อตรงนี้ครับรอแค่วัน2วันมั้งไม่นานนะครับร้านเมืองไทยด้วยแล้วก็คุณเองก็มาเชื่อมต่อเลยนี่แค่นี้เองคือต่อตรงกับพวกตัวปลั๊ก3ตาก็ได้ on off ก็ได้ฮะง่ายดีไม่จำเป็นต้องต่อกับคอมเนาะที่ผมต่อจากเครื่องหลังนี่ฮะพอเสียบไปปั๊บมันจะโผล่ขึ้นมาให้ดูตอนนี้อินฟลูเอนเซอร์กำลังรีวิวสินค้านะครับอันนี้คือสาย USB-C นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้ปึ๊บนี่ small TV มีคลอสผมไหม one two แล้วนี่แล้วก็มาแล้วครับน้องคลอสมาแล้วน่ารักมากเลยน้องคลอสนี่แล้วก็บอกโควต้าได้ขอฝาก AICEO.im ด้วยนะครับเข้าไปเว็บไซต์ที่นี่จะมีพวกข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ AI มี tools AI มีคอร์สต่างๆมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ AI Buffet นะครับคุณสามารถใช้งานได้
ในแบบรายปีแล้วก็ไลฟ์ไทม์ตอนนี้ราคาไลฟ์ไทม์พิเศษอยู่อาจจะปรับขึ้นนะครับคุณสามารถใช้งาน AI tool สกิลโปรแกรมต่างๆที่ผมสอนปึ๊บตัวโปรแกรมก็มีนี่ล่าสุดนะครับก็มีตัวเกี่ยวกับพวกเพลงทำพร้อมเพลงมีมากมายคุณสามารถใช้งานได้อย่างไม่อั้นเลยนะครับจ่ายครั้งเดียวมีตัวเจมินาที่ผมทำเนี่ยล่าสุดไว้แล้วก็จะมีอื่นๆอีกมีหมวดหมู่คลิปไวรัล POV ช็อตหนังต่างๆรวมไปถึงพร้อมมีพร้อมเยอะมากๆเลยให้คุณทำงานมีหมวดต่างๆให้คุณเลือกนะครับเนี่ยคัดลอกเอาไปใช้งานได้เลยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ